Warning: to extract gold, dangerous chemicals are used. Must be careful in using. You should study details about chemistry well first. You should wear protective gloves and protective masks for safety. I hope this clip is useful for beginners. If you've watched to the end, please press like and share to give encouragement to continue making clips. นำวัตถุดิบลงภาชนะ จากนั้นให้เติมน้ำลงไปครึ่งหนึ่งของชิ้นงาน หลังจากนั้นให้เติมไนตริกแอซิดจนท่วมชิ้นงาน รอ 2 to 3 นาที จะเริ่มเกิดปฏิกิริยา พอจบปฏิกิริยานำมาใส่ภาชนะใหญ่ จะได้ง่ายในการกรองครั้งต่อไป หลังจากกรองแล้วจะได้ทองเปลวออกมาแบบนี้ หลังจากนั้นค่อยๆรินน้ำออกให้ได้มากที่สุด ทริคนี้ใช้ได้เฉพาะบางชิ้นงาน ส่วนมากจะนำไปกรอง หลังจากนั้นให้ค่อยๆหยดกรด AR ลง จนทองละลายหมด หลังจากทองละลายหมด น้ำจะสีเข้มขึ้นตามปริมาณทอง หลังจากนั้นไปทำการดีน็อก หลังจากนั้นนำมาตกตะกอนเพื่อให้ได้ gold powder gold powder เริ่มก่อตัวค่อยๆหยอด SMB ลงเรื่อยๆ พอได้ที่น้ำจะเปลี่ยนสีจากสีส้มจะกลายเป็นสีน้ำตาลร้อนจนตะกอนตกให้หมด และนี่คือ gold powder Now, gold powder ที่ได้มากรอง ขั้นตอนสุดท้ายใส่ gold powder ลงเบ้าหลอมแล้วหลอมได้เลย ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ